เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ผมจะสอนทุกคนในการขับบิ๊กไบค์หรือตัวพันสปอร์ตไบค์แบบถูกต้องและปลอดภัยนะครับขั้นตอนมี4สเต็ปไปดูกันครับสเต็ปที่1กำคลัตช์สเต็ปที่2เข้าเกียร์สเต็ปที่3บิดและสเต็ปสุดท้ายปล่อยคลัตช์ไปเลยครับ